เป็นเวลาหลายศตวรรษที่เหล่านักสำรวจออกเดินทางไปยังทวีปอเมริกาใต้เพื่อค้นหาเมืองลึกลับที่เชื่อกันว่าอุดมไปด้วยทองคำตามคำบอกเล่าอันคลุมเครือของมิชชันนารีที่เคยเดินทางไปเยือนมาก่อนแล้วกลับมาบอกเล่าถึงตำนานพื้นบ้านของชนพื้นเมืองในท้องถิ่นจนทำให้เกิดข่าวลือที่พูดกันปากต่อปากแพร่สะพัดไปทั่วแม้หลายคนมองว่าต้นตอน่าจะมาจากตำนานเรื่องเล่าที่ดูจะเกินจริงจนนำไปสู่ข้อสรุปที่ว่านครแห่งทองคำนั้นไม่มีอยู่จริงแต่ก็ยังมีคนที่อดสงสัยไม่ได้ว่า5เมืองอันโด่งดังในอเมริกากลางและอเมริกาใต้ที่เรากำลังจะนำเสนอต่อไปนี้คือนครแห่งทองคำที่ใครๆก็กล่าวถึงกันจะมีเมืองใดบ้างไปติดตามกันครับ 1. อากาคอตามตำนานที่บอกเล่าต่อกันมาระบุว่าในป่าฝนแอมะซอนมีเมืองใต้ดินที่เต็มไปด้วยสมบัติล้ำค่าซุกซ่อนอยู่ซึ่งเมืองนั้นมีชื่อว่าอากาคอและเมืองนี้ยังเป็นส่วนหนึ่งของแรงบันดาลใจให้กับผู้สร้างภาพยนตร์ชุดอินเดียนาโจนส์ขุมทรัพย์สุดขอบฟ้าในตอนอาณาจักรกะโหลกแก้วหรือ Indiana Jones and the Kingdom of the Crystal Skull ในปี 2008ข้อมูลเกี่ยวกับเมืองอากาคอมาจากปากคำของมัคคุเทศลูกครึ่งเยอรมันบราซิลนามว่าทาตุนชานาราเขาอาศัยอยู่ในบราซิลและเรียกตนเองว่าหัวหน้าเผ่าพื้นเมืองอูกาโมกุลาลาและอ้างว่าเมืองอากาคออยู่ในป่าดงดิบของเปรูบริเวณพรมแดนที่ติดกับรัฐเอเคอร์ของประเทศบราซิลทางตะวันออกของเทือกเขาแอนดิสในปี 1970 นาราบอกกับนักข่าวว่าสมาชิกในเผ่าของเขาเป็นชาวอากาคอพร้อมบอกถึงต้นกำเนิดของตนเองว่าเขามีพ่อเป็นชาวบราซิลพื้นเมืองส่วนแม่เป็นมิชชันนารีชาวเยอรมันนาราอ้างว่าประวัติศาสตร์เกี่ยวกับเผ่าของเขาถูกบันทึกไว้ในพงศาวดารที่ย้อนกลับไปได้ไกลกว่า 10,000 ปีก่อนคริสตกาลโดยเมื่อหลายพันปีก่อนเผ่าพันธุ์จากต่างดาวได้เดินทางมาจากระบบดาวฤกษ์อื่นที่ชื่อว่าเซเวอร์ตาและเข้ามาสร้างเมืองที่เป็นที่รู้จักกันอย่างดีอย่างกุสโกและมาชูปิกชูรวมไปถึงเมืองใต้ดินขนาดใหญ่หลายแห่งในอเมริกาใต้อย่างเมืองอากาคออากานิสและอากาฮิมที่ซุกซ่อนอยู่นารากล่าวว่าอากาฮิมเป็นเมืองที่เชื่อมต่อกับอากาคอตั้งอยู่บริเวณชายแดนระหว่างประเทศบราซิลกับเวเนซุเอลาซึ่งในปี 1979 นารากับชมิดซึ่งเป็นชาวสวิตอ้างว่าพวกเขาได้ค้นพบเมืองอากาฮิมแล้วแต่ไม่สามารถนำหลักฐานใดๆเกี่ยวกับการค้นพบมาแสดงได้เนื่องจากชมิดอ้างว่ากล้องกับฟิล์มของเขาหายไปต่อมาในช่วงทศวรรษที่ 1980 นาราได้พาชาวตะวันตก3คนออกเดินทางไปค้นหาเมืองอากาคอถึง3ครั้งแต่นอกจากนาราแล้วไม่มีใครกลับมาได้ด้วยเหตุนี้จึงยังไม่มีใครรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเมืองอากาคอเลยนอกจากนาราเท่านั้นดังนั้นถ้าเมืองอากาคอมีอยู่จริงก็ยังไม่เคยมีใครค้นพบ 2. นครแห่งซีซ่าเมืองนี้มีชื่อเรียกในภาษาสเปนว่าลอสซิซาเรสเป็นเมืองในตำนานโบราณที่อยู่อีกฟากหนึ่งของทวีปอเมริกาใต้โดยข้อมูลในหนังสือปี 1836 ได้เขียนเล่าถึงนครแห่งซีซ่าว่าเป็นเมืองที่มั่งคั่งไปด้วยทองคำเงินและอัญมณีสร้างขึ้นในปี 1599 โดยชาวอาณานิคมสเปนที่เข้าไปล่าอาณานิคมว่ากันว่าพวกเขาสร้างเมืองนั้นบนเกาะในทะเลสาบปูเยเวทางตะวันออกของเมืองออซอโนในประเทศชิลีร่ำลือกันว่าวิหารภายในนครแห่งซีซ่าปกคลุมไปด้วยเงินจนสามารถมองเห็นประกายเจิดจ้าได้จากทั่วทุกหนทุกแห่งอีกทั้งข้าวของเครื่องใช้ในพระราชวังตั้งแต่จานเก้าอี้และอุปกรณ์ต่างๆก็ล้วนแต่ทำมาจากทองคำหรือเงินทั้งสิ้นหลายคนเชื่อว่าประมาณ100ปีต่อมาหลังจากก่อตั้งเมืองแห่งนี้ก็ถูกทำลายไปแล้วนครแห่งซีซ่ายังเป็นที่รู้จักในอีกชื่อหนึ่งว่าเมืองแห่งมนต์เสน่ห์ซึ่งเกี่ยวพันกับตำนานความเชื่ออื่นๆเพิ่มเติมเช่นผู้ที่พบเห็นหรือเคยไปเยือนนครแห่งนี้จะร่ำรวยมหาศาลหรืออาจใช้เป็นป้อมปราการลับของกลุ่มผู้หลบหนีจากกองกิสตาดอร์หรือกลุ่มนักสำรวจกองทหารหรือนักผจญภัยชาวสเปนกับโปรตุเกสที่ออกเดินทางไปสำรวจยังดินแดนที่เรียกกันว่าโลกใหม่หรือไม่เมืองแห่งนี้อาจเป็นเพียงภาพลวงตาที่พบเห็นได้ทั่วไปในหมู่นักเดินทางผู้เหนื่อยล้าก็เป็นได้ 3. เอลโดราโดถือว่าเป็นตำนานของนครทองคำที่สาบสูญที่โด่งดังที่สุดโดยย้อนกลับไปในปี 1520 ประเทศสเปนตื่นเต้นกับรายงานของออนัน กอร์เตสนักสำรวจชาวสเปนเกี่ยวกับความร่ำรวยของโลกใหม่
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวของจักรพรรดิม็อกเตซูมาที่2แห่งแอสเท็กที่มอบของขวัญต้อนรับกอร์เตสด้วยทองคำอันล้ำค่าแต่ไม่นานหลังจากนั้นจักรพรรดิก็สิ้นพระชนและในวันที่13สิงหาคมปี1521ชาวสเปนก็พิชิตอาณาจักรแอสเท็กได้สำเร็จสำหรับชนพื้นเมืองในทวีปอเมริกาช่วงเวลาแห่งความสูญเสียดังกล่าวนับเป็นช่วงเวลาที่โหดร้ายและถูกทำลายล้างมากที่สุดเนื่องจากเหล่าผู้ล่าอาณานิคมชาวยุโรปต่างเชื่อกันว่าเบื้องหลังภูเขาทุกลูกมีอัญมณีกับโลหะมีค่าที่ชนพื้นเมืองนำไปซ่อนไว้ซึ่งสิ่งที่สามารถพรรณนาถึงเรื่องราวการตื่นทองโดยไม่สนต่อพยันตรายใดๆได้ดีที่สุดก็คือตำนานของเอลโดราโดในปี 1529 แอมโบรเชียส เอฮิงเกอร์กองกิสตาดอร์ชาวเยอรมันและผู้ว่าราชการคนแรกของเวลเซอร์แลนด์ทางตอนเหนือของอเมริกาใต้ซึ่งปัจจุบันคือประเทศเวเนซุเอลาได้ออกเดินทางสำรวจหาสมบัติในดินแดนใหม่จนกระทั่งมาถึงทะเลสาบมาราไกโบจากนั้นก็มีผู้เล่าให้เอฮิงเกอร์ฟังว่ามีชนพื้นเมืองที่ร่ำรวยอาศัยอยู่ลึกเข้าไปในแผ่นดินใหญ่โดยชนพื้นเมืองกลุ่มนี้มีผู้ปกครองเป็นชายที่ร่างกายอาบย้อมไปด้วยสีทองซึ่งเป็นที่รู้จักกันในภาษาสเปนว่าเอลโดราโดหรือชายเคลือบทองเรื่องราวของชายที่มีร่างกายสีทองนี้มีข้อเท็จจริงที่อ้างอิงเชื่อมโยงเข้ากับพิธีกรรมเส้นไหว้เทพเจ้าของชาวมูอิสกาหรือชาวชิปชาทางตะวันตกเฉียงเหนือของอเมริกาใต้โดยพวกเขาจะทาผงทองคำให้กับกษัตริย์พระองค์ใหม่ก่อนที่กษัตริย์จะจุ่มร่างลงไปในทะเลสาบโกตาวิต้าจนกระทั่งผงทองคำถูกชะล้างออกไปจนหมดต่อมาในปี 1536 กองกิสตาดอร์ชาวสเปนชื่อกอนซาโล คิเมเนส เดเกซาตาได้บุกเข้าไปในดินแดนทางตอนเหนือของชาวมูอิสกาแล้วเข้าไปตามหาขุมทรัพย์ทองคำในเมืองหลวงอุนซาซึ่งปัจจุบันรู้จักกันในชื่อเมืองตุนจาซึ่งเป็นเมืองที่มีอาคารสถาปัตยกรรมที่ก่อสร้างมาเป็นอย่างดีทั้งถนนและบ้านเรือนที่แข็งแรงนอกจากนี้ชาวเมืองต่างก็สวมใส่เครื่องประดับทองคำกับเพชรพลอยและมีถุงบรรจุผงทองคำอยู่ในบ้านของตนเองส่วนผู้ปกครองจะอาศัยอยู่ในบ้านที่ประดับไปด้วยแผ่นทองคำบัลลังก์ของผู้นำก็เคลือบด้วยทองคำและประดับด้วยมรกตแม้ว่าเมืองนี้จะร่ำรวยไปด้วยของล้ำค่ามากเพียงใดแต่ก็ไม่มีใครพอใจไม่คิดว่าเมืองนี้คือเอลโดราโดเนื่องจากในทศวรรษต่อมายังคงมีภารกิจแสวงหานครทองคำในตำนานตามมาอีกมากมายโดยเฉพาะเซอร์วอลเตอร์ราเลชาวอังกฤษที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้นำคณะสำรวจที่มีชื่อเสียงถึง2 ครั้งในปี 1595 และ 1616 เพื่อค้นหาเอลโดราโดโดยเฉพาะตำนานและบันทึกต่างๆระบุว่าเอลโดราโดมีสถานะเป็นประเทศหนึ่งมีเมืองหลวงคือเมืองมาโนอาซึ่งเซอร์ลาเรได้เริ่มค้นหาเมืองนี้จากทางตอนเหนือของทวีปอเมริกาใต้และนักเขียนอีกคนก็สันนิษฐานว่าเมืองมาโนอาก็คือเมืองมายาโบราณที่ชื่อปาเลนเกทางตอนใต้ของประเทศเม็กซิโกนั่นเอง 4. ปายติติเป็นเมืองที่ทรงอำนาจและเป็นนครลึกลับของชาวอินคาที่เชื่อกันว่าตั้งอยู่ในป่าแอมะซอนบริเวณประเทศเปรูโดยคำบอกเล่าจากปากของนักบวชคณะเยซูอิตนักสำรวจและนักเดินทางอ้างว่าเคยไปเยือนดินแดนในตำนานนี้มาก่อนและได้เล่าถึงต้นไม้ที่แขวนระฆังทองคำและมีนกอินทรีทองคำอยู่บนเรือหลวงต่อมาในปี 1670 ภารกิจค้นหาเมืองปายติติก็ได้เริ่มขึ้นตามคำบอกเล่าของนักบวชเบนิโต เดริเบราผู้ที่อ้างว่าเคยไปเยือนนครลึกลับนี้มาก่อนโดยเขาให้ข้อมูลว่าปายติติเป็นอาณาจักรที่มีประชากรหลายล้านคนอาศัยอยู่และเป็นสถานที่ที่สามารถพบเห็นทองคำได้ทั่วไปจนเป็นเรื่องปกติธรรมดาแต่เมื่อออกเดินทางไปตามคำบอกเล่าดังกล่าวคณะสำรวจกลับไม่พบเจออะไรเลยแม้ว่าเรื่องเล่าเกี่ยวกับเมืองที่อุดมไปด้วยทองคำนี้อาจจะฟังดูเกินจริงแต่สำหรับนักสำรวจกับนักโบราณคดียุคใหม่บางกลุ่มพวกเขาเชื่อมั่นว่าปายติติอาจจะมีอยู่จริงและมีการสำรวจเพื่อค้นหาอยู่เรื่อยๆถึงแม้จะยังไม่มีการค้นหาครั้งใดที่สามารถค้นพบนครทองคำดังกล่าวนี้ได้เลยก็ตาม 5. 4. นครที่สาบสูญผู้พันเพอร์ซี่ฟอร์เซตนักสำรวจแห่งกองทัพอังกฤษผู้ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างภาพยนตร์ผจญภัยของฮอลลีวูดใช้ชีวิตในช่วงบั้นปลายหมดไปกับการตามล่าสิ่งที่เขาหลงไหลอย่างหนักและกลายมาเป็นบทเรียนราคาแพงนั่นคือการค้นหาเศษซากอารยธรรมแห่งเมืองซีฟอร์เซตเชื่อว่าเมืองซีเคยเป็นส่วนหนึ่งของอารยธรรมชั้นสูงที่เจริญรุ่งเรืองในสมัยโบราณของประเทศบราซิลที่ไม่ต่างอะไรจากเมืองแรกๆที่มนุษย์สร้างขึ้นทั้งยังบันทึกไว้ว่าเขาแน่ใจว่าจะได้พบเจอกับซากปรักหักพังที่มียุคเก่าแก่กว่าอียิปต์โบราณ
โดยอยู่ในส่วนลึกสุดของรัฐมาตูโกรสบริเวณแม่น้ำชิงกูใกล้กับเทือกเขาเซราโดกาชิมโบและเขาเชื่ออย่างแรงกล้าว่าการค้นหาเมืองซีเป็นภารกิจสำคัญของชีวิตการเดินทางของคณะสำรวจเริ่มต้นขึ้นในเดือนพฤษภาคมปี 1925 ผู้พันฟอร์เซตพร้อมด้วยลูกชายแจ็คฟอร์เซตและราลีริเมลทั้ง3ได้ออกเดินทางสู่ป่าแอมะซอนเพื่อค้นหานครที่สาบสูญแต่หลังจากนั้นก็ไม่มีใครได้พบเห็นพวกเขาอีกเลยนักกู้ภัยหลายคนออกค้นหากลุ่มของผู้พันฟอร์เซตอยู่หลายปีแต่ก็ไร้ผลรายงานเกี่ยวกับชะตากรรมของทั้ง3มีความแตกต่างหลากหลายบางคนกล่าวว่าพวกเขาได้ใช้ชีวิตเป็นราชาของชนเผ่าพื้นเมืองบางคนกล่าวว่าเขาถูกลอบสังหารไปแล้วและแหล่งข้อมูลหนึ่งก็อ้างว่ามีหลักฐานบ่งชี้ว่าผู้พันฟอร์เซตค้นพบเมืองหลวงในตำนานของมูริเบกาซึ่งเป็นหนึ่งในเมืองสาบสูญที่มีรายละเอียดอยู่ในบันทึกการเดินทางที่มีชื่อเสียงในศตวรรษที่ 18 ของฟรานซิสโก ราโบโชที่ผู้พันฟอร์เซตใช้อ้างอิงในการเดินทางปัจจุบันเชื่อกันว่าเมืองรกร้างที่ฟอร์เซตเคยได้ยินมาอาจเป็นเศษซากการตั้งถิ่นฐานเดิมที่รู้จักกันในชื่อว่าคูฮิกูกูที่ตั้งอยู่ตอนล่างของภูมิภาคแม่น้ำชิงกูใจกลางประเทศบราซิลซึ่งถ้าที่นี่คือนครลึกลับซีจริงหมายความว่าเมืองนี้มีอายุน้อยกว่าที่ฟอร์เซตคิดไว้มากเนื่องจากที่นี่มีอายุไม่เกิน 1,500 ปีเท่านั้น